ล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนั้นเนี่ยก็บอกนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นจะเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาไม่ว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะเห็นชอบกับข้อเสนอหยุดยิงครั้งใหม่หรือไม่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในกรณีมีชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเหนือกลุ่มฮามาสในขณะที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC หรือว่าศาลอาญาโลกนั้นจะออกหมายจับเนทันยาฮูจากการเป็นอาชญากรสงครามเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีใครสามารถทำลายเป้าหมายสงครามของอิสราเอลได้และกล่าวด้วยว่า ICC นั้นไม่มีขอบเขตอำนาจตุลาการเหนืออิสราเอลทั้งนี้เนี่ยนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่านอกเหนือจากผู้นำอิสราเอลแล้ว ICC นั้นกำลังพิจารณาออกหมายจับกับบรรดาผู้นำฮามาสเช่นกันขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นล้มเลิกแผนการดังกล่าวโดยเตือนว่าปฏิบัติการดังกล่าวจะก่อให้เกิดหายนะต่อประชาชนในฉนวนกาซาและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีมติชัดเจนแล้วว่าคัดค้านปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางด้านสหประชาชาติจึงขอให้ผู้ที่มีอำนาจเหนืออิสราเอลใช้อิทธิพลทั้งหมดที่มีอยู่ยับยั้งแผนการในครั้งนี้ครับพูดถึงอิสราเอลนะคะนอกจากที่ตอนนี้ทางการของอิสราเอลเนี่ยกำลังต้องอยู่ในช่วงของการไต่สวนจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางการของนิการากัวค่ะมีการขอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกเนี่ยออกคำสั่งในกรณีที่เยอรมนีนั้นมีการส่งออกอาวุธให้กับทางการทหารของอิสราเอลซึ่งนิการากัวเนี่ยมีการยื่นคำร้องไปว่าต้องการที่จะให้ศาลโลกเนี่ยออกคำสั่งระงับการส่งออกยุทโธปกรณ์ด้านทหารไปยังอิสราเอลแล้วก็กลับมามอบทุนสนับสนุนองค์กรบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้โดยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาแต่ปรากฏว่าคณะผู้พิพากษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยมีการปฏิเสธออกคำสั่งใดๆก็ตามบอกว่าณตอนนี้สิ่งที่ทางการนิการากัวได้มีการยื่นคำร้องเนี่ยยังไม่เข้าข่ายที่ศาลจำเป็นต้องออกคำสั่งฉุกเฉินทางด้านนาวาฟซาลัมประธานคณะผู้พิพากษาระบุแบบนี้นะคะว่าณวันนี้เองเนี่ยศาลยังคงกังวลต่อสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตขั้นเลวร้ายของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาโดยเฉพาะมุมมองเรื่องของวิกฤตที่มันยืดเยื้อขาดแคลนเรื่องของอาหารปัจจัยสำคัญต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่นิการากัวได้มีการยื่นคำร้องก็มีการระบุชัดเจนว่าการกระทำของกองกำลังอิสราเอลละเมิดกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศแล้วก็อนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันลงโทษความผิดอาญาฐานล้างเผ่าพันธุ์ปี 1948 ด้วยการจัดหาอาวุธให้กับอิสราเอลขณะที่พอมีคำสั่งออกมาแบบนี้นะคะผู้ประท้วงที่มีการสนับสนุนปาเลสไตน์เนี่ยออกมารวมตัวด้านนอกศาลยุติธรรมแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้หลายคนกังวลว่ามันจะก่อให้เกิดผลตามมาทั้งยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆที่ยังคงจัดหาอาวุธให้กับทางการของอิสราเอลขณะที่ผู้แทนของเยอรมนีแสดงความยินดีกับคำพิพากษาของศาลยุติธรรมนะคะที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเยอรมนีก็มีการกำชับรวมไปถึงปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและก็ยังคงย้ำได้ว่ายังคงเดินหน้าทำแบบนี้ก็คือการส่งมอบอาวุธให้กับทางการของอิสราเอลค่ะในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความขัดแย้งนะครับที่จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะว่าล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าวันที่30 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานั้นยูเครนได้มีการโจมตีไครเมียด้วยระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่า Army Tactical Missile System เนี่ยนะครับหรือว่า ATACMS นะครับซึ่งที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาในการพยายามที่จะเจาะแนวป้องกันทางอากาศของรัสเซียเหนือแหลมไครเมียแต่ว่าพวกเขาสามารถที่จะดำเนินการเนี่ยครับในการสกัดกันไปได้นะครับสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยส่งขีปนาวุธพิสัยไกลนี้อย่างลับๆให้แก่ยูเครนส่วนหนึ่งในแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านการทหารมูลค่า$300 ล้านสหรัฐที่มอบแก่ยูเครนที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นอนุมัติไปเมื่อวันที่12 มีนาคมจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริการายหนึ่งประเด็นที่จะส่งมอบขีปนาวุธATACMSที่มีพิสัยทำการสูงสุด300 กิโลเมตรแก่ยูเครนนี้เป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันภายในรัฐบาลของโจไบเดนมานานหลายเดือนหลังจากก่อนหน้านี้สหรัฐนั้นได้มีการจัดส่งเรื่องของขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยครับซึ่งเป็นพิสัยกลางให้แก่ยูเครนเมื่อเดือนกันยายนปี 2566 กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นก็ระบุนะครับว่าขีปนาวุธATACMSจำนวน6 ลูกถูกยิงตกแต่ไม่ได้บอกว่ามันเกิดขึ้นจุดใดอย่างไรก็ตามทางด้านเซอร์เกย์ อักโยนอฟผู้บริหารแหลมไครเมียที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียก็เปิดเผยว่าขีปนาวุธATACMSถูกยิงตกเหนือแหลมแห่งนี้ทางรัสเซียยึดจากยูเครนผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนเมื่อปี 2014 นอกจากในส่วนของขีปนาวุธATACMSที่ถูกยิงตกไป6 ลูกแล้วยังมีโดรนอีก10 ลำนะครับและมีลูกระเบิดนำวิถี
ฮัมเมอร์เนี่ยอีก2 ลูกที่ผลิตโดยฝรั่งเศสก็ถูกยิงตกเช่นเดียวกันโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศทางด้านลีโอนิดลิปเลฟสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัสเซียซึ่งครั้งหนึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพอากาศโซเวียตเปิดเผยว่ายูเครนนั้นโจมตีฐานทัพอากาศต่างๆในไครเมียด้วยแอคแท็กซิมทั้งสิ้นเนี่ย12 ลูกด้วยกันพร้อมคาดหมายว่ายูเครนนั้นอาจจะยกระดับโจมตีหนักหน่วงยิ่งขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะสาบานตนรับตำแหน่งนั่งเก้าอี้ผู้นำอีกสมัยในสัปดาห์หน้าโดยเป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือสนามบินโดยขีปนาวุธนั้นเนี่ยครับก็พุ่งเป้าไปโดยบอกว่ามีการพุ่งเป้าไปเนี่ยนะครับในส่วนของฐานทัพอากาศดีซานคอย4 ลูกและฐานทัพอากาศจีวาดีคอยเนี่ยนะครับอีกจำนวนหนึ่งอีก4 ลูกนะครับขออภัยเชื่อว่าขีปนาวุธเหล่านี้เนี่ยก็ยิงออกมาจากแคว้นเคอร์ซอนนะครับสำหรับขีปนาวุธแอคแท็กซิมที่ถูกใช้เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันที่17 เมษายน 2567 เป็นการโจมตีสนามบินแห่งหนึ่งในแหลมไครเมียซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้ายูเครนราวๆ165 กิโลเมตรนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่ขีปนาวุธพิสัยไกลจากสหรัฐนั้นถูกจัดส่งให้กับยูเครนตอนนี้ก็ถูกนำไปใช้โจมตีพื้นที่แหลมไครเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรื่องของการละเมิดเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะยุติเรื่องของการมอบความช่วยเหลือล่าสุดนี้นะคะทางด้านของเวลเทลปาเทลรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้ทางการอิสราเอลมีการดำเนินการมาตรการในการแก้ไขกับกองกำลังที่ถูกกล่าวหาแล้วทั้งหมด4 หน่วยด้วยกันส่วนเรื่องของการประมวลนะคะพบว่าตอนนี้มีกองกำลังอิสราเอลทั้งหมด5 หน่วยอีก1 หน่วยเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปเกี่ยวกับการละเมิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือไม่ทางด้านของผู้นำอิสราเอลเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปคว่ำบาตรกองกำลังของอิสราเอลนั้นนั่นจะหมายถึงเรื่องของการที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยไม่ควรจะถูกลงโทษในขณะที่ประเทศนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะสงครามสืบเนื่องแบบนี้ค่ะกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาห้ามรัฐบาลของสหรัฐในการมอบทุนสนับสนุนหรือว่าอาวุธต่างๆให้กับกองกำลังความมั่นคงต่างประเทศที่มีข้อกล่าวหาที่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นการกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะในขณะที่ทางด้านฝั่งของอิสราเอลเองนั้นเนี่ยครับล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนั้นเนี่ยก็บอกนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นจะเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาไม่ว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะเห็นชอบกับข้อเสนอหยุดยิงครั้งใหม่หรือไม่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในกรณีมีชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเหนือกลุ่มฮามาสในขณะที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC หรือว่าศาลอาญาโลกนั้นจะออกหมายจับเนทันยาฮูจากการเป็นอาชญากรสงครามเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีใครสามารถทำลายเป้าหมายสงครามของอิสราเอลได้และกล่าวด้วยว่า ICC นั้นไม่มีขอบเขตอำนาจตุลาการเหนืออิสราเอลทั้งนี้เนี่ยนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่านอกเหนือจากผู้นำอิสราเอลแล้ว ICC นั้นกำลังพิจารณาออกหมายจับกับบรรดาผู้นำฮามาสเช่นกันขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นล้มเลิกแผนการดังกล่าวโดยเตือนว่าปฏิบัติการดังกล่าวจะก่อให้เกิดหายนะต่อประชาชนในฉนวนกาซาและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีมติชัดเจนแล้วว่าคัดค้านปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางด้านสหประชามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ